สวัสดีครับผมชื่อเมฆเป็นนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ของมหาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสานเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นกับผมตอนที่เพิ่งเข้าปีหนึ่งใหม่ๆในฐานะเฟรชชี่ประจำปีในช่วงแรกๆจะมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากครับส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยชอบเข้าเท่าไหร่เพราะมีทั้งการเรียนและกิจกรรมในมหาลัยซึ่งมันหลายอย่างมากจนทำให้ผมโดดกิจกรรมบ่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งมีรุ่นพี่ที่คณะส่งคนมาตามผมถึงที่ห้องเพื่อให้ไปเข้ากิจกรรมพี่เขาไม่ได้มาขู่หรือบังคับอะไรเพียงแต่มาชี้แจงและบอกให้ผมลองเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆช่วงแรกมันอาจจะหนักแต่ถ้าผ่านมันไปได้อะไรหลายๆอย่างมันก็จะดีขึ้นเองพี่เขาก็แนะนำอีกว่าการเรียนทำให้คนมีงานทำแต่กิจกรรมก็ทำให้คนทำงานเป็นลองเปิดใจไปเข้ากิจกรรมดูสักครั้งชอบหรือไม่ชอบยังไงค่อยตัดสินใจดูใหม่ก็ได้หลังจากนั้นผมก็ลองไปเข้ากิจกรรมตามคำแนะนำของรุ่นพี่ดูครับบอกได้เลยว่าตอนนั้นมันเปลี่ยนทัศนคติของผมไปเยอะการได้เข้าร่วมกิจกรรมกับรุ่นพี่ที่มหาลัยคือการเปิดโลกจริงๆเราได้เจอผู้คนมากมายที่มาจากคนละที่แต่อยู่ร่วมกันได้ซึ่งแต่ละคนต่างมีเรื่องเล่ามีประสบการณ์มากมายที่นำมาถ่ายทอดสู่กันฟังหลังจากนั้นผมก็เริ่มมีเพื่อนและสานสัมพันธ์กับต่างคณะจนช่วงหลังๆมาผมกลายเป็นคนเข้ากิจกรรมกับทางมหาลัยแทบจะทุกงานจนกระทั่งผมได้รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อพีเตอร์เป็นรุ่นพี่ปี 3ของสาขาผมเองแกเป็นคนใจดีแถมตลกมากด้วยแกชอบเล่าเรื่องที่ตัวเองได้เคยเจอมาตอนที่เข้าเรียนปีหนึ่งใหม่ๆให้พวกผมฟังแต่อยู่มาวันหนึ่งผมก็ไม่เจอพี่เขาครับผมจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันนัดซ้อมร้องเพลงเชียร์ของคณะซึ่งปกติพีเตอร์จะแวะมาดูน้องๆตลอดแต่เมื่อผมได้ถามเพื่อนของพี่เขาก็เลยรู้ว่าพีเตอร์เพิ่งจะเข้าโรงพยาบาลเมื่อคืนก่อนจะถึงวันซ้อมร้องเพลงเชียร์ผมเลยถามพวกพี่เขาไปอีกว่าพีเตอร์เป็นอะไรถึงได้เข้าโรงพยาบาลพวกพี่เขาบอกว่าพีเตอร์ประสบอุบัติเหตุขาหักเพราะตกบันไดที่ตึกคณะตอนขากลับจากเรียนวิชาเอกที่ชั้น4ที่แปลกกว่านั้นคือรุ่นพี่ผมบอกเพิ่มอีกว่าพีเตอร์แกดูเหมือนกำลังกลัวอะไรอยู่ตลอดเวลาแถมเจ้าตัวยังไม่ยอมเล่าอะไรให้ใครฟังอีกว่าได้เห็นอะไรพี่เขาเล่าให้ผมฟังยังไม่หมดครับเพราะจังหวะนั้นมีรุ่นพี่เดินเข้ามาขัดเสียก่อนซึ่งน่าจะเป็นพี่ปี 4ที่เดินมาข้างหลังพี่เขาและสะกิดให้อีกคนหนึ่งออกไปผมสับสนกับเหตุการณ์ตอนนั้นพอสมควรแต่ก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจอะไรมากนักวันนั้นหลังจากซ้อมเสร็จผมและเพื่อนชวนกันไปเยี่ยมพีเตอร์ที่โรงพยาบาลแต่พอไปถึงก็พบว่าพีเตอร์กลับบ้านไปแล้วแถมยังลาเรียนอีก2 อาทิตย์จะว่าลาไปพักรักษาตัวก็อาจเป็นไปได้ครับในอีก3 วันก็จะถึงวันที่พวกผมต้องพิสูจน์รุ่นกับทางรุ่นพี่แล้วผมจึงได้แต่เก็บความสงสัยนี้เอาไว้ก่อนที่จะได้มีโอกาสไปดูบริเวณที่เกิดเหตุในช่วงหลังจากพักซ้อมเชียร์ของวันนั้นผมตั้งใจว่าจะไปดูที่เกิดเหตุจึงเดินออกจากลานกว้างที่อยู่ตรงกลางระหว่างตึกเรียนของคณะผมเดินขึ้นไปบนชั้น4ของตึกความรู้สึกแรกที่ไปถึงบรรยากาศมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับอยู่ชั้น4ก็จริงแทนที่ลมจะผ่านได้สะดวกแต่ผมกลับรู้สึกอึดอัดหายใจได้ลำบากมากรอบตัวมันดูอึมครึมไปหมดขนาดผมมาตอนสายๆยังขนาดนี้แล้วถ้าเป็นตอนกลางคืนจะขนาดไหนผมรู้สึกได้ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่บนนี้แม้จะไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรก็ตามแต่มั่นใจได้เลยว่ามันต้องมีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลผมได้กลับเข้ามาซ้อมเชียร์ต่อในช่วงหัวค่ำแล้วยิงยาวไปจนถึง3 ทุ่มจนเมื่อขากลับผมแอบได้ยินรุ่นพี่คุยกันระหว่างทำธุระในห้องน้ำใจความประมาณว่าไอ้เตอร์ก็มาแล้วคนหนึ่งนี่ก็ยิ่งใกล้วันเข้ามาแล้วช่วยกันสอดส่องดูแลน้องๆให้ดีสิ้นเสียงพี่ผู้ชายคนแรกคนที่2ก็กล่าวขึ้นอีก
รู้แล้วนะมันก็ต้องช่วยกันสิวะบรรณาการแรกก็เริ่มไปแล้วอีก2 วันก็คงต้องดูกันต่อไปผมสงสัยว่าพวกพี่เขาพูดถึงอะไรกันทำไมถึงดูมีความลับเต็มไปหมดอีก2 วันก็จะเป็นวันพิสูจน์รุ่นแล้วทำไมถึงมีการพูดถึงเครื่องบรรณาการแล้วอะไรคือบรรณาการวันถัดมาพวกผมได้ซ้อมบูมกลางแดดแต่เมื่อซ้อมกันไปได้สักพักพี่เขาคงกลัวว่าพวกผมจะไม่ไหวเลยสั่งให้เข้าไปพักในร่มซึ่งอยู่ใต้ตึกผมก็เดินเข้าไปพักตามคำสั่งแล้วพักดื่มน้ำดับร้อนกันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะมีเสียงพี่เชียร์ของสักกลุ่มตะโกนขึ้นมาจากอีกฝั่งว่าน้องหายทีแรกผมก็นึกว่าพวกพี่เขากำลังสร้างสถานการณ์แต่ดูไปดูมาแล้วพวกพี่ๆเขาดูแตกตื่นกันมากแยกกันวิ่งหาไปทั่วลานและบริเวณรอบๆสักพักใหญ่ท่ามกลางความชุลมุนมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนให้คนไปช่วยก่อนจะชี้นิ้วขึ้นไปบนอาคารทุกคนวิ่งออกมาที่ลานและมองไปตามที่พี่เขาชี้จนกระทั่งได้เห็นเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำท่าเหมือนจะปีนรั้วกั้นชั้น5ออกมาตอนนั้นผมกลัวมากครับเพราะถ้าเธอโดดลงมาจากความสูงขนาดนั้นไม่ตายก็พิการแน่ๆแต่โชคยังดีที่พี่ผู้ชายคนหนึ่งขึ้นไปช่วยดึงตัวของเธอกลับเข้ามาได้ทันหลังจากเหตุการณ์เมื่อช่วงบ่ายนั้นพี่เชียร์ก็ปล่อยพวกผมกลับทันทีครับทั้งย้ำอีกว่าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายขอให้พวกผมเข้มแข็งเอาไว้และมาร่วมกันประชุมเชียร์พอผมกลับมาถึงห้องเลยลองเอาเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อตอนบ่ายมารวมกับเรื่องของพีเตอร์โยงไปถึงคำพูดของรุ่นพี่ที่คุยกันในห้องน้ำก็พอจะเข้าใจได้ว่าพวกพี่เขามีเรื่องสำคัญบางอย่างปิดบังพวกผมอยู่พอถึงวันพิสูจน์รุ่นก็ปรากฏว่ามีคนมาเยอะกว่าปกติพวกผมได้ยืนร้องเพลงเชียร์ของคณะอยู่นานจนเข้าสู่ช่วงค่ำก็ยังไม่ผ่านเสียทีตอนนั้นบอกได้เลยครับว่าเหนื่อยและเหลืออดกับพวกรุ่นพี่ที่อยู่ข้างบนตะโกนเสียงดังลงมาใส่พวกผมว่าไม่ตั้งใจร้องเพลงไม่มีความอดทนอีกทั้งยังไล่ให้ออกไปเลยถ้าทนเรื่องแค่นี้ไม่ไหวสารพัดคำพูดที่จะยั่วยุจนผมเกือบฉุนขาดแต่ก็ยังดึงสติตัวเองกลับมาได้และอยู่ร้องเพลงกับเพื่อนๆต่อไปแล้วก็มาถึงช่วงหนึ่งที่มีการปิดตาด้วยผ้าขาวและให้พวกผมต่อแถวจับมือกันเดินตามคนข้างหน้าไปเรื่อยๆพวกเราน่าจะได้เดินขึ้นไปบนอาคารครับ2 ข้างทางจะมีพวกพี่ๆคอยยืนต่อแถวกันไว้และร้องเพลงให้กับพวกผมตอนนั้นผมรู้สึกดีมากครับแต่ว่าเมื่อเดินมาได้สักพักหนึ่งผมก็ได้ยินรุ่นพี่บางคนที่ไม่ได้ร้องเพลงพูดบอกอยู่ตลอดทางว่าให้เข้มแข็งเอาไว้และห้ามไม่ให้เปิดผ้าปิดตาจนกว่าจะเสร็จพิธีแถมยังบอกอีกว่าพวกพี่จะอยู่ข้างน้องเสมอผมรู้สึกได้ว่าตัวเองเดินต่อแถวไปได้เกือบครึ่งชั่วโมงและรับรู้ได้เพียงแค่ว่าคนข้างหน้าเดินตอนไหนหรือหยุดตอนไหนตอนนั้นมือก็เริ่มรู้สึกเปียกๆอาจจะเป็นเพราะเหงื่อคนด้านหน้าเลยขอเช็ดมือสักหน่อยในจังหวะที่ทั้งแถวหยุดเพื่อรอให้คนต้นขบวนเดินต่อเราจึงปล่อยมือกันชั่วขณะแต่อยู่ๆผมก็ถึงกับสะดุ้งเพราะมีมือเย็นๆของใครบางคนมาคว้ามือผมไปจับอย่างรวดเร็วทีแรกผมก็ตกใจแต่เมื่อได้ยินเสียงจึงรู้ว่าเป็นรุ่นพี่พร้อมทั้งพี่เขายังบอกอีกว่าน้องคะอย่าปล่อยมือกันแบบนี้อีกนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้จับมือกันไว้แล้วเดินไปข้างหน้าอย่าเปิดผ้าปิดตาออกด้วยนะคะพวกพี่จะดูแลน้องๆเองผมได้ยินประโยคแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบจนเริ่มรู้สึกรำคาญและเริ่มสงสัยว่าทำไมต้องห้ามเปิดตาแล้วให้จับมือกันเดินไปไหนพวกผมเดินจนครบตามที่พี่เขานำทางก่อนจะทยอยเดินมารวมกันที่ลานด้านล่างพี่ๆที่ยืนอยู่ข้างๆก็ชมว่าเก่งมากเก่งกันทุกคนแล้วหลังจากนั้นก็มีคนสั่งให้พวกผมเปิดผ้าปิดตาออกสิ่งที่ผมเห็นเป็นอย่างแรกตรงหน้าคือพานบายสีอันใหญ่ที่วางอยู่ตรงกลางโดยมีพวกผมล้อมกันอยู่เป็นวงกลม
หมอธรรมพาพวกผมกล่าวบทสวดมนต์อยู่2-3 บทก่อนจะเข้าสู่การบายสีรับขวัญแต่อยู่ๆเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งก็กรี๊ดขึ้นมากลางพิธีในขณะที่ทุกคนกำลังประนมมือปากก็ร้องว่าปรางทิพย์ปรางทิพย์ผมตกใจมากไม่รู้ว่าเกิดเหตุชุลมุนอะไรขึ้นพวกพี่ๆรีบวิ่งกันเข้ามาทันทีครับแล้วไม่นานคนที่อยู่บริเวณตรงกลางก็ร้องขึ้นอีกว่าปรางทิพย์ปรางทิพย์ผมไม่รู้ว่าพวกเขาเห็นอะไรแต่เหตุการณ์ในตอนนั้นทำให้บรรยากาศรอบข้างเริ่มอึมครึมผิดจากในตอนแรกไม่นานพี่ๆที่ยืนอยู่รอบๆก็เดินมาล้อมวงพวกผมหนาขึ้นให้ดำเนินพิธีกันต่อได้จนแล้วเสร็จพวกพี่เขาจึงผูกข้อไม้ข้อมือให้พร้อมกับรับพวกผมเข้าสู่คณะอย่างเป็นทางการหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นผมก็สมัครเข้าเป็นพี่สตาฟของปีหน้าพอดีกับที่พี่เขาเห็นแววก็เลยให้ผมผ่านเข้าไปจึงมีโอกาสได้คุยกับรุ่นพี่ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นตอนพิธีบายสีพี่เขาก็ยอมเล่าให้ฟังครับว่าที่บริเวณลานตรงนี้เคยมีเหตุการณ์ไม่ดีมาก่อนเรื่องมันเกิดเมื่อหลายปีที่แล้วประมาณ10 ปีเห็นจะได้ที่ตึกนี้เคยมีนักศึกษาคนหนึ่งกระโดดตึกฆ่าตัวตายไม่มีใครรู้เหตุผลว่าเพราะอะไรแต่อีก2 ปีถัดมาก็จะมีเหตุการณ์ที่เกิดซ้ำแบบนี้อยู่บ่อยครั้งซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดกับน้องปี 1ที่เข้าใหม่เสียมากกว่าไม่ว่าจะเป็นประสบอุบัติเหตุจนถึงขั้นเสียชีวิตหรือกระโดดตึกลงมาจนได้รับบาดเจ็บแต่พอได้สติคนเจ็บก็บอกเพียงว่าตนไม่ได้ขึ้นไปโดดแล้วก็ไม่เคยคิดจะฆ่าตัวตายด้วยรุ่นพี่เลยตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์หลายๆอย่างมักเกิดขึ้นในช่วงที่จะมีการพิสูจน์รุ่นอยู่เสมอและถ้าเอาเหตุการณ์ในปีที่ผมผ่านการพิสูจน์รุ่นมาเทียบให้ฟังก็คือเรื่องที่ปีเตอร์บาดเจ็บน้องปี 1ที่เดินขึ้นไปบนอาคารและน้องๆที่ได้เห็นอะไรบางอย่างซึ่งจากที่รุ่นพี่ได้ฟังจากปากน้องคนที่กรี๊ดในวันนั้นก็ยิ่งชวนให้ขนลุกเพราะคนที่เห็นเล่าว่าตอนนั้นเหมือนได้ยินเสียงคนมากระซิบที่ข้างหูนึกว่าเป็นเพื่อนที่อยู่ข้างหลังพูดว่าปรางทิพย์ปรางทิพย์ซ้ำอยู่อย่างนั้นจนเมื่อเธอหันกลับไปดูก็เห็นเป็นร่างดำๆกำลังจ้องมาที่เธอจึงกรี๊ดขึ้นมาเพราะความกลัวส่วนอีกคนที่เห็นเหมือนกันในวันนั้นก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นร่างที่เหมือนผู้หญิงแต่เป็นร่างดำๆทั้งตัวนั่งยองๆเกาะอยู่บนยอดพานบายสีเมื่อรู้ถึงเรื่องปรางทิพย์ผมจึงได้ข้อมูลจากรุ่นพี่ในคณะที่ผมสนิทด้วยว่าผู้หญิงคนนี้เคยเป็นดาวคณะมาก่อนตอนที่ได้ตำแหน่งช่วงแรกๆทุกอย่างมันก็ราบรื่นไปหมดแต่พอถึงช่วงสอบกลางภาคคะแนนของเธอต่ำมากเรียกได้ว่าทำคะแนนออกมาได้เพียงเลขหลักเดียวและเธอคงจะเครียดสะสมมานานเพราะมีทั้งเรื่องเรียนที่ต้องปรับตัวในสมัยนั้นดาวคณะก็เป็นจุดสนใจเป็นที่คาดหวังของทุกคนที่รู้จักแล้วเธอก็คงจะเครียดจากกิจกรรมรับน้องแบบหนักๆซึ่งปฏิบัติกันมาในสมัยนั้นแต่ปัจจุบันนี้ได้ลดลงไปบ้างแล้วหลายๆคนจึงคาดว่าสาเหตุที่ทำให้เธอฆ่าตัวตายนั้นน่าจะมาจากความเครียดแต่เรื่องราวก็ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นหลายปีผ่านไปจึงค่อยมีเรื่องประหลาดทั้งการเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุของน้องปี 1รุ่นน้องที่ขึ้นไปกระโดดตึกโดยไม่ทราบสาเหตุรวมไปถึงเหตุการณ์ต่างๆมากมายที่พูดกันมารุ่นต่อรุ่นจนเกิดเป็นประเพณีที่พวกพี่ๆเขาพาทำสืบต่อกันมานั่นเอง